Okay, today we are going to continue with the vocabulary for grade 2 วันนี้จะอ่านต่อเรื่องคำศัพท์ป .2 นะครับ I will let คุณน้อยนา read the vocabulary and I will check if it's right or wrong พร้อมยังครับพร้อมค่ะโอเคเริ่มได้เลยครับ wave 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 โอเคที่ต้องเข้าใจว่าเรื่องสระถ้ามีคำศัพท์มี1พยางค์และเขียน2สระและวิธีการทำคือเสียงที่สะกดสระที่สะกดเช่น a e i o u แล้วก็จะตามเสียงนั้นเช่น w a v e คือ1พยางค์เขียน2สระและสระที่2ไม่ได้อ่านอังสระแรกและก็จะเป็นเสียง a ที่เหมือนสะกดแล้วก็จะ a wave wave โอเคต่อครับ cake cake bone bone rope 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 โอเค wide wide sure อันนี้ก็อยากนี่ต้องเป็นพิเศษก็ s คืออ่านเป็น s แต่อันนี้จะเป็นเปลี่ยน sh sure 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 โอเค sing ไม่ครับคือ ng คือต้องเป็นเสียงเงเหมือนงงูเง sing sing คือคนอังกฤษคือบางเวลาจะอ่านเป็นเสียง ng เป็นเงเป็นกก็ได้แต่ก็จริงๆเอาทุกต้องแล้วก็ต้องเป็นเสียงเง sing sing ครับเหมือนกับไม่ได้บอกว่า singer มันจะบอกว่า singer โอเคไหมโอเค sing king king bring bring swing swing sing ก็ออกลิ้น sing sing โอเค giving giving right right light light night night tight tight edge ไม่ครับคือถ้าข้างหลังมี i g h t ทั้งหมดอ่านว่า it it แล้วก็ e i g h t ก็จะอ่านว่า eight eight ครับแค่นี้ eight high high โอเค body ต้องเข้าใจว่าคำศัพท์ที่มี y ข้างหลังส่วนมากมันจะเป็นคำศัพท์ที่มี2พยางค์และถ้ามี2พยางค์แล้วก็ y ข้างหลังและตัว y มันจะอ่านเป็นสระ e และถ้าสมมติว่า dy จะอ่านว่า d py จะอ่านว่า p ry ri ny ni และ body body ครับ happy happy carry carry penny penny ready ready cry cry เรื่องนี้จะเป็นพิเศษก็ไหวช่วยๆแล้วมันจะเป็นเสียงยาว cry โอเค new new bill นี่มันจะยากเลยถ้ามี ew ข้างหลังมันจะเป็น2เสียงอาจจะอ่านว่า ew หรืออาจจะอ่านว่า u โอเคไหมครับแล้วก็ new new ใช่ โอเค blew blue เหมือนสีฟ้า blue โอเคไหมโอเคต่อ new new drew แล้วก็ต้องจำว่าอันไหนอ่านเป็น u อันไหนอ่านเป็น u มันก็จะเป็น2แบบแล้วก็ต้องจำตลอดโอเคไม่ได้มีกฎตายตัวใช่ไหมก็มีกฎแต่มันก็จะเป็นอ่านเป็น2แบบโอเค you feel eyes คืออันนี้ก็เรื่องสำคัญคือกับ c มีกฎเยอะมากแต่วิธีการคือต้องเข้าใจว่าถ้าไม่ e ตาม c คือจริงๆจะเป็น e i y ถ้า e i y ตาม c อ่านเป็น s โอเคและถ้าเป็น i c e แล้วก็ e ตาม c ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นคือ c จะอ่านเป็น s แล้วก็จะอ่านว่า eyes ครับ face nice twice once city ครับผม full ไม่คือมี2แบบคือปกติคนจะบอกว่า full full แต่จริงๆเวลา full ฝรั่งพูด full
เอาธรรมชาติมันจะเป็น full มากกว่า full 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 คือ full โอเคเช่น it is full โอเคถูกต้องแต่สมมติว่าใช้คำอื่น beautiful ฝรั่งจะไม่ได้บอกว่า beautiful คนไทยจะบอกว่า beautiful แต่ไม่ได้พูดแบบนี้มันจะเป็น full เอาชัดหรือ full ธรรมชาติโอเคไหมโอเคเอาไหม full full โอเค helpful ก็นี่ก็ helpful หรือ helpful มีสองแบบโอเคไหมต่อthankful ก็ผิดนิดหนึ่งคือตัว th อีกแล้วคือ th เขาบอกว่าต้องออกลิ้นนิดหนึ่ง thankful thankful หรือ thankful โอเคต่อ hopeful ตัว p นะครับชัดนะครับ hopeful ครับ who beautiful โอเค beautiful หรือ beautiful หรือ beautiful คนอเมริกันจะบอกว่า beautiful beautifulตัว t มันจะอ่านเป็น d beautiful โอเคต่อ table purple bottle people little แล้วก็ต้องเข้าใจว่าคือไม่บางคำศัพท์คนอเมริกันมันจะอ่านไม่เหมือนกันเช่นตัวนี้คือ little ก็จะเป็นตัวไปแต่คนอเมริกันจะบอกว่า little มันจะที่เปลี่ยนเป็น d little ครับผม nickel ครับ nickel ครับโอเคต่อ add hand great ไม่ใช่ครับเสียงคือถ้าเป็นหนึ่งพยางค์เขียนหนึ่งสระตัว a อ่านว่าโอเคไหมครับตัว e อ่านว่าตัว i อ่านว่าตัว o อ่านว่าตัว u อ่านว่าโอเคแล้วก็ตัว a ก็อ่านว่าแล้วก็ g l a d glad ครับ grass คือ glass คือถูกต้องคือนี้จะเป็น American แต่คนอังกฤษชอบพูด glass โอเคมันจะเปลี่ยนเสียงshell half ก็เหมือนกันคือคนอเมริกันมันจะใช้เสียงคือที่ตามกฎแต่คนอังกฤษมันจะเปลี่ยนเป็นเสียงแต่ถ้าดูอเมริกันจะบอกว่า half ที่บอกที่ตามกฎแต่คนอังกฤษมันจะเปลี่ยนเสียงแล้วก็เป็น half มันก็ใช้กับเวลา half past 2โอเคไหมต่อก็นี่ก็เป็น short a โอเคไหมต่อครับ send อันนี้จะเป็น short e ไม่ถึงว่าในหนึ่งพยางค์เขียนหนึ่งสระแล้วก็ตัว e อ่านว่า sent self step head ไม่ได้คือตัว th มันก็ต้องออกลิ้นมันก็ยากเพราะมันพูด seven ก่อน seven แล้วก็เติม th แล้วก็จะเป็น seventh โอเค that's it very good ต่อครับ miss print ไม่ใช่ครับ thin thick wish นะครับถ้า ch ข้างหลังวิธีการคือให้ลิ้นติดไปด้านแล้วก็จะ wi ให้ลิ้นติดไปด้านแล้วก็ which ครับ find ครับ soft อันนี้จะเป็น short o แต่จะเป็นหนึ่งพยางค์เขียนหนึ่งสระตัว o อ่านว่า soft ครับ shop stock ไม่เขามี s ข้างหลังด้วย sock good socks ครับต้องเน้น s นะครับ block wrong ก็ w r ไม่อ่าน w แล้วก็มันก็จะเห็นตัว r เฉยๆ wrong ครับ knock นี่ก็เป็นพิเศษเหมือนกัน k n ไม่อ่าน k แล้วก็จะมอง n เฉยๆ knock โอเคอันนี้คำศัพท์ป.2 นะครับโอเค
พยายามต่อไป